หลายคนจะอยู่ประมาณนี้ซึ่งอาจจะลำบากพวกคนยุโรปมันไม่มาตรฐานมันสูงไปสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel D Big Bike นะครับวันนี้พามาชมรถ1รุ่นตามคำเรียกร้องใต้คอมเมนต์นะครับเป็นรถค่ายแดงๆพอพูดถึงค่ายแดงหลายคนจะนึกถึงดูคติมอนสเตอร์นะนี่เปิดตัวได้มอนสเตอร์เลยแต่ไม่ใช่มอนสเตอร์เป็นรหัส821หลายคนมอนสเตอร์821หรือเปล่าไม่ใช่หลายคนรู้จักหลายคนไม่รู้จักนะครับจริงๆมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะอยู่ในกระแสพอสมควรไม่ว่าจะเป็นกระแสที่ดีและกระแสที่ไม่ดีนะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันว่าข้อดีข้อเสียเดินชนมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับในตัวรุ่นนี้นี่ดูคติ Hyper Motard นะครับ821คันนี้อยากให้พาไปชมเลยคือคันนี้นะครับเพราะเป็นคันที่ค่อนข้างจะแต่งหลุดจากแนวคำว่าโมตาร์ดไปพอสมควรเลยหลายคนจะทราบกันดีคำว่าโมตาร์ดนี่คืออะไรรถมันจะทรงๆอารมณ์แบบวิบากโมโตครอสหน่อยแต่เป็นรถที่เซตออกมาออกแบบออกมาเพื่อโจทย์การใช้งานบนท้องถนนหรือว่าทางดำนะครับที่เรียกกันง่ายๆแต่คันนี้แต่งเป็น Enduro เรียบร้อยแล้วอาจจะไม่ใช่ลอซี่สิ่งแรกที่เห็นเลยเห็นยางไหมครับอันนี้ยางเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยยางมันจะหน้าตาประมาณนี้เอาง่ายก็คือยางวิ่งทางดำแหละแต่คันนี้กลายเป็นยางวิ่งทางฝุ่นไปเรียบร้อยแล้วก่อนจะพามาชมในรถคันนี้นะครับผมขอเท้าความกับรหัสคำว่า821หน่อยเวลาพูด821เนี่ยหลายคนมักจะนึกถึงคำว่าดูคติมอนสเตอร์821ที่เมื่อกี้เราเดินผ่านมานะครับในช่วงต้นคลิปแต่จริงๆแล้วเนี่ยดูคติรุ่นแรกที่ใช้รหัส821ไม่ใช่มอนสเตอร์นะครับแต่คือ Hyper Motard 2คันนี้นะครับมันจะมี Hyper Motard Hyper Strada นะครับซึ่งโมเดลตัวก่อนหน้านี้ก่อน821เนี่ยหลายคนจะคุ้นเคยกับคำว่า796เหมือนกันพอพูด796มักจะนึกถึง Monster 796เหมือนกันแต่จริงๆ Hyper Motard 796มาก่อน Monster 796นะครับเหมือนกันซึ่งมันเป็นซีรีส์ที่นำออกมาก่อนแหละแต่เครื่องยนต์พื้นฐานมันใช้ตัวเดียวกันแต่โครงเครื่องอะไรคนละเรื่องกันหมดมาชมกันเลยนะครับซึ่งเนี่ยอันนี้อารมณ์เกือบจะเดิมแล้วแหละหน้าตาเดิมๆจะประมาณนี้นะครับแต่มีท่อแต่งอยู่กระจกยังเดิมแต่คันนี้ก็มีการแต่งปรับสไตล์ให้มันเป็นโมโตครอสแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่หลายคนเนี่ยบอกได้เลยว่าอยากขี่ในตัว Hyper Motard มากแต่สังขารมันไม่เอื้ออำนวยนะครับถามว่าเพราะอะไรดูที่ส่วนสูงผมนะครับเนี่ยความสูงผม168ตั้งรถขึ้นมาตรงนะตัวบอร์ดนี่ขนาดสเปคนี้เขาปาดมาแล้วนะยังอยู่ระดับสะดือผมเลยเป้าผมอยู่ตำแหน่งนี้นะครับแต่นี่เบาะอยู่ระดับสะดือนั่นแปลว่ามันสูงมากถ้าเจอพวก KTM ตระกูลที่มันเป็นโมตาร์ดอารมณ์เนี่ยจะเป็นสเปคที่มันไม่ปาดเลยนะโอ้โหต้องซื้อบันไดต่อขึ้นรถจริงๆแต่เจ้า Hyper Motard มีการเหมือนอารมณ์แบบปาดเบาะน้อยๆมานะครับทำให้รู้สึกว่ามันเตี้ยลงแต่พอมาเป็นคนที่สูงพื้นฐานประมาณผมแล้วกัน168 170ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกคอมให้ดูเลยแล้วกันอันนี้ผมขึ้นมาบนรถแล้วนะครับขาซ้ายผมถึงพื้นเดี๋ยวผมจะยืดขาขวาไปแตะพื้นให้ดูความห่างไกลระหว่างปลายเท้าขวาผมถึงพื้นนะครับค่อนข้างจะสูงมากจังหวะที่เรายกรถขึ้นมาตั้งตรงเนี่ยเอาว่ามันสูงเลยแหละหลายคนถึงกับขนาดถอดใจนะครับนี่ขนาดผมสไลด์ก้นนะขาขวามาวางบนเบรกขาซ้ายถ้าสังเกตดูที่ปลายขาซ้ายผมนี่จะจิกเป็นบัลเล่เลยนะครับก็ถือว่าประคองได้จอดติดไฟแดงนะครับแต่ถ้าเกิดหลายคนถ้าเกิดอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับมอเตอร์ไซค์อาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆหน่อยอารมณ์ท่าที่แบบอย่างเงี้ยผมจะอยู่ประมาณนี้นะก็ผมจะพยายามมาลงสองข้างเนี่ยทำไม่ได้มันจะต้องบัลเล่สลับกันซ้ายขวาอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ถึงจริงๆหลายคนจะอยู่ประมาณนี้ซึ่งอาจจะลำบากจริงๆถ้านั่งพื้นฐานอย่างที่บอกในทุกคลิปนะครับขาขวามาแตะที่เบรกส้นเท้าซ้ายเนี่ยสไลด์ดีๆส้นเท้าถึงพื้นนะครับเนี่ยสังเกตเนี่ยเดี๋ยวเอาขาตั้งให้ดูเนี่ยท่าสไลด์ก้นนะครับขาขวาผมแตะอยู่ที่เบรกแก้มก้นผมตกมาเรียบร้อยแล้วแต่ส้นเท้าถึงพื้นนะครับนี่ก็เป็นท่าที่อารมณ์แบบจอดติดไฟแดงหรือว่าเตรียมตัวเดินทางเนี่ยมันก็จะอยู่ท่าประมาณนี้นะก็คือต้องใช้เทคนิคสไลด์ก้นช่วยเอาไม่ค่อยแนะนำที่เอาขาขวาขาซ้ายลงพร้อมกันนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ท่าบัลเล่นะครับซึ่งมันสูงจริงๆมันสูงจริงนะครับจนทำให้ในโมเดลของตัว821นี่แหละซึ่งต่อมานะครับรหัสที่ถัดจาก821คือ939 Hyper Motard 939ที่ยังมีขายอยู่หน้าโชว์รูมนะตอนนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้แหละแต่โอเคอาจจะใส่ตำแหน่งบอกเกียร์ใส่ออยล์คูลเลอร์เพิ่มกันมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นิดนึงหน้าตายังคงประมาณเดิมความสูงถามว่ามีการแก้ไขไหมมีการเปลี่ยนโชคหลังนะครับโชคหน้ายังคงเป็นชุดเดิมแต่โชคหลังเนี่ยเอาของ Hyper Strada มาใส่แทน Hyper Strada มันจะเตี้ยลงมาเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันซึ่งถามว่าเนี่ยดูความสูงนี่นะครับจำความสูงของตัว Hyper Motard ที่ผมขี่นะครับนะความสูงที่168
แล้วเดี๋ยวผมไปคล่อม Hyper Strada ให้ดูนะตัว Hyper Strada เนี่ยโอเคมันไม่ได้เป็นอารมณ์เน้นแบบรถโดดรถอะไรขนาดยังคงเป็นรถสายเดินทางนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยใส่โชคหลังมาเตี้ยกว่าตัวโมตาร์ดและที่สำคัญได้โชคซับแทงด้วยนี่อันนี้ตัว Strada นะสังเกต Strada จะมีกระเป๋ามีแหลกหลังนะครับมีชิลหน้ามีขาตั้งคู่นี่นะครับสังเกตว่าเนี่ยผมยืนข้างรถนะครับสะดือผมอยู่นี้บอกรู้สึกว่ามันเตี้ยลงอยู่ระดับเป้าผมละแล้วพอขึ้นมาคล่อมปุ๊บเนี่ยขาขวาขาซ้ายนะครับไม่ได้ปลายเท้าจิกเหมือนในตัวโมตาร์ดนะครับความสูงผมว่าเทียบเท่าประมาณZ800แล้วกันถ้าเทียบกับคาวาซากินะครับคาวาซากิZ800ซึ่งมันเตี้ยลงมาเยอะพอสมควรเนี่ยถ้าสไลด์ก้นนิดนึงนะครับส้นเท้าซ้ายถึงพื้นเลยซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับคำว่า939เนี่ยซึ่งทางดูคติเนี่ยมีการเปลี่ยนโชคนะครับมาใช้โชคตัวเดียวกับ Strada ที่เป็นซับแทงทำให้มันเตี้ยลงมาเพื่อเอาใจคนไทยสายเอเชียอย่างเราๆนะครับที่มีส่วนสูงมาตรฐานเท่าผมนะพวกคนยุโรปมันไม่มาตรฐานมันสูงไป ซึ่งความสูงเนี่ยมันจะไม่สูงเลยเหมือนกันนะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งในตัว Hyper Motard 821ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น939ก็มีการปรับใช้โชคตัวนี้แล้วแหละซึ่งท้ายมันจะตกลงมาหน่อยเมื่อเทียบกับโมตาร์ดนะมาเรากลับไปดูกันที่โมตาร์ดเหมือนเดิมนะครับมันก็เป็นเรื่องของส่วนสูงแหละแต่ถามว่าจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าเรามีทักษะดีๆนะครับสไลด์ก้นไวๆเนี่ยตัวรถมันไม่หนักมากนะครับค่อนข้างจะเบาเลยถามว่าขับยากไหมอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับตำแหน่งขาแต่เดี๋ยวพอขับสักพักอาจจะคุ้นเคยนะครับแต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าต้องการความมั่นใจไปหาคอร์สอบรมขับขี่ปลอดภัยได้นะครับกลับมาตัว Hyper Motard อีกรอบนะครับมาดูสเปคโดยรวมเหมือนเดิมนะครับเครื่องยนต์ Test Data 11 องศาณตัว796เป็น Desmo Dual อยู่นะครับเครื่องก็เหมือน795 796แหละแต่พอมาเป็นรหัส821ใช้เครื่องแคมคู่หรือว่าตัว Desmo 4 valve เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตฝาวาล์วเนี่ยฝาครอบแคมเนี่ยจะหน้าตาคล้ายๆประมาณในตัวยุคของรถซูเปอร์ไบค์เลยนะเพราะมันเป็นแคมคู่ละมีแคมคู่นะครับหรือว่าที่เขาเรียกกัน Desmo 4 valve 1 สูบจะมี4วาล์วซึ่งใน Desmo Dual หรือว่าในตัว796ยุคเก่า1 สูบจะมีแค่2วาล์วแต่เป็นวาล์วโตนะครับ Performance ตัวนี้ไม่ต้องพูดเหลือๆนะครับทะลุ100ตัวแล้วในยุคของ796เนี่ยแรงม้ายังไม่ถึง100ตัวนะครับแต่เจ้านี่ณตัว821ล็อตแรกแรงม้าสูงสุด110ตัวที่ 9,250 รอบนะครับก็ถือว่าเยอะมานะครับเยอะมาพอสมควรเมื่อเทียบกันในยุคของ796นะครับกับอีกตัวหนึ่งคือแรงบิดนัดรถโมตาร์ดมักจะเน้นในเรื่องแรงบิดนะครับแรงทอร์กแรงบิดแรงโดดให้มันต้องการเยอะนิดนึงอยู่ที่89นิวตันเมตรนะครับที่ประมาณ 7,000 กว่ารอบก็ถามว่ากำลังสำหรับรถโมตาร์ดเหลือแล้วเหลือจริงๆนะครับเอาว่าเราใช้ไม่หมดแน่นอนซึ่งสิ่งที่ตามมากับเครื่องบล็อกนี้นะครับคือเครื่องที่มีหม้อน้ำตั้งแต่ Hyper Motard 1100 Hyper Motard 796จะเป็นเครื่อง Air Cool มาตลอดนะครับเจ้านี้เป็น Hyper Motard ตัวแรกที่มีหม้อน้ำแล้วนะครับนี่มีแผงรองพื้นหม้อน้ำแล้วอยู่ด้านหน้านี่นะครับก็หลายคนก็อาจจะชื้นใจขึ้นเวลาแบบไปขี่ลุยเขาเข้าป่าลุยเขานะเพราะว่ามันจะมีโจทย์หนึ่งอารมณ์แบบ Hyper Motard 796ในยุคเก่าเนี่ยอารมณ์พวกสายโหดจริงๆสายโหดในที่นี้คืออะไรเอาว่าไปแปลงรถหน้าตาประมาณนี้แล้วขี่เข้าเขาเนี่ยเรามักจะใช้รอบสูงอยู่เสมอโค้งพับไปพับมานะครับความเร็วไม่มากทำให้บางทีออยล์คูลเลอร์หรือว่าแอร์คูลเนี่ยมันระบายไม่ทันนะตัวหม้อน้ำนี่ก็ช่วยได้พอสมควรนะครับอารมณ์พวกสายแบบไต่เขานะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับในรถแอร์คูลวิ่งบนถนนหลวงทั่วไปมีลมพัดโกกอยู่ตลอดเวลาความร้อนไม่มีปัญหาแม้กระทั่งจอดเฉยๆนะครับแต่โอเคกลัวอย่างเดียวคือวิ่งความเร็วที่มันไม่เยอะมากแต่ใช้รอบสูงเนี่ยความร้อนมันอาจจะสูงกว่าปกตินะครับก็หม้อน้ำก็แก้ในส่วนนี้ละซึ่งต่อมานะครับเทคโนโลยีที่มาคู่กับในตัวเครื่อง Test Data 11 องศานี่คืออะไรคันเร่งไฟฟ้านะครับคันเร่งไฟฟ้าซึ่งการตอบสนองเนี่ยมันดีขึ้นกว่าคันเร่งสายนะครับเพราะว่ามันสามารถปรับเรื่องโหมดการขับขี่ได้นี่โหมดสปอร์ตทัวริงเออร์เบิร์นนะครับการปรับโหมดเนี่ยการขับขี่เนี่ยแรงม้าก็จะต่างกันเยอะสุดคือสปอร์ตการตอบสนองจะเยอะที่สุดทัวริงมันก็จะตอนลงมาเออร์เบิร์นนี่จะอารมณ์แบบขับขี่แล้วจะหน่วงๆหน่อยเพราะว่าต้องการลดเรื่องแรงบิดนะครับใช้ในเมืองจะได้ไม่เหนื่อยมากซึ่งสิ่งที่มาคู่กับคันเร่งไฟฟ้าคืออะไร traction control โอ้โหธรรมดาที่ไหนนะครับในรถคลาสนี้เซกเมนต์ที่ใกล้เคียงกันราคาที่ใกล้เคียงกันอย่าว่าแต่ในค่ายญี่ปุ่นเลยนะครับในค่ายยุโรปด้วยกันยังไม่ค่อยเห็น traction control ในรถราคาประมาณนี้ในยุคนั้นนะย้ำว่าในยุคนั้นแต่ปัจจุบันอาจจะเป็นมาตรฐานหมดแล้วล่ะ traction control การเรื่องล้อหน้ายกหรือว่าล้อหลัง
หมุนเร็วเกินกว่าล้อหน้านะครับถ้าเกิดเร็วเกินไปคันเร่งก็จะดรอปลงมา ABS มีเป็นมาตรฐานปกตินะครับซึ่งเนี่ยพอมาดูในเรื่องโหมดอีกนิดนึงเข้ามาอีกรอบหนึ่งขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงอันนี้พูดถึงโหมดนะครับสังเกตเนี่ยดูที่ DTC นะครับดูปกติ Traction Control ABS ก็คือเบรก Anti Lock Lock นะครับมันเป็นขีดๆนี่คืออะไรสามารถตั้งได้นะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยคือปิดไปเลยไม่ให้ ABS ทำงานให้ Traction Control ไม่ทำงานนะครับแต่พอเปลี่ยนเป็นโหมด Towing นับตัวแรงม้าตกลงมาไม่พอสังเกตคำว่า DTC ไหมครับมีเพิ่มระดับ4 ABS เพิ่มระดับ2นะครับนี่ก็คือมันก็จะปรับตามโหมดเราสามารถตั้งข้างในลึกๆได้นะครับเนี่ยพอเป็น Urban ปุ๊บ DTC อยู่6เลย Sensitive จัดนะครับ ABS อยู่2ปกติอันนี้สามารถเข้าไปตั้งในฟังก์ชันลึกๆได้นี่ก็เสริมนิดนึงนะครับแล้วมาดูกันที่ท่อเทอร์มิไทเทเนียมนะครับสลิปออนอยากบอกว่าบางคนโอ้ไม่ค่อยลั่นเลยยังมีอุดไซเลนเซอร์อยู่นะครับนี่มาดูนี่หน้าตัวเห็นไหมครับปลายยังมีไซเลนเซอร์อุดนะครับมันเลยยังไม่ค่อยดังมากเนี่ยตัวท่อเป็นไทเทเนียมนะครับปลายเป็นคาร์บอนหล่อเลยเดี๋ยวสตาร์ทต่อนะครับอารมณ์ใช้งานจริงเดินทางทั่วไปก็ถือว่าค่อนข้างจะสบายนะครับเพราะว่ามันไม่ดังมากแต่อารมณ์อยากไปแข่งขันอยากลั่นต้องการความโฟสูงเอาไอ้นี่ออกรับรองว่าลั่นทุ่งนะครับเหมือนเดิมเดี๋ยววอร์มให้อุณหภูมิน้ำรอเย็นปกติเดี๋ยวผมมาเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับมาดูกันต่อที่ดีไซน์โดยรวมนะครับเดี๋ยวเข็นออกมากว้างๆหน่อยโดนสแคมเบอร์บังดีไซน์โดยรวมเนี่ยคำว่าโมตาร์ดเนี่ยในรถหลายๆรุ่นที่มันเป็นทรงโมตาร์ดก็จะประมาณนี้นะครับแต่สิ่งที่ในตัวไฮเปอร์โมตาร์ดรู้สึกว่ามันจะเด่นกว่าในตัวมอนสเตอร์821นะที่หลายคนมักจะทักว่าเอ๊ะทำไม821ถึงไม่มีเจ้าสิ่งนี้821เพิ่งปรับโฉมไปไม่นานเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ไม่ใช่สิ่งนี้นะครับนั่นคืออะไรมาดูนี่ล้อหลังนะครับ Single Swing Arm หรือที่คนไทยเราเรียกกันว่า Pro Arm นะครับในตัว Hyper Motard ตั้งแต่796 821 939ได้ Single Swing Arm ที่มันเป็น Pro Arm หมดมีความหล่อเหลานะครับเหมือนในตัวรถสปอร์ตพันอย่างรุ่นพี่พันนิกาเล่1199 1299นะครับซึ่ง821มาดู821เนี่ยอย่างที่ผมบอกยังคงเป็นดับเบิลสวิงอาร์มอยู่หรืออาร์มคู่นะครับเนี่ยอารมณ์ไม่ได้โชว์แม็กนะครับไม่ได้โชว์แม็กเหมือนในตัวไฮเปอร์มันก็จะลมแบบรู้สึกว่ามันหล่อหน่อยเพราะว่ามันเป็นอารมณ์โชว์แม็กนะครับข้อดีของโปรอาร์มกับสวิงอาร์มถามว่าต่างกันยังไงในแง่ของผู้ใช้โปรอาร์มมันหล่อซิงเกิลสวิงอาร์มมันดูหล่อกว่าดับเบิลสวิงอาร์มนะครับแต่ในแง่ของผู้เซอร์วิสเมนเทนแนนซ์ข้อดีของโปรอาร์มนะครับในส่วนของ maintenance หรือการถอดล้อมามันทำได้ง่ายเพราะอะไรเห็นน็อตตัวนี้ไหมครับถอดสลักปุ๊บแล้วก็น็อตขันล้อเรายกออกมาได้เลยซึ่งจะต่างกันในตัว Double Swing Arm นะครับที่เราต้องมานั่งปลดหางปลาถอดโซ่ถอดน็อตเอาว่าหลายตัวนะมันจะใช้เครื่องมือและใช้เวลานานกว่าแต่นะบล็อกตัวนี้อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับมันต้องเป็นบล็อกเฉพาะของมันถ้ามีก็ถอดง่ายเลยนี่ก็คือข้อดีของโปรอาร์มหรือว่า Single Swing Arm ที่ในมุมของService Maintenance แล้วกันแต่ถามว่าเอาว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยยูเซอร์ไม่ค่อยมานั่งถอดหรอกแต่มันก็ได้หล่อกว่าจริงๆเดี๋ยวมาสตาร์ทกันต่อเลยนะครับเมื่อกี้ก็ทิ้งไว้สักพักละผมเดินไปเดินมาพอมาพูดช่วงหลังมันจะดังไปหน่อยเลยดับเครื่องนิดนึงอุณหภูมิตอนนี้90องศานะครับปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังเลยแล้วกันอันนี้เดินเบานะครับมีความหล่อเหลาอาการนะครับนี่แหละผมว่าเสน่ห์ของดูคติมันคือเรื่องเสียงแล้วมันเป็นเสียงที่โหดจริงๆนะครับยิ่งสมัยในยุคคัดแท้นะยิ่งเล้าใจกว่านี้ผมขออนุญาตดับเครื่องเลยแล้วกันโนคูนะมาดูกันต่อนะครับอารมณ์ของการแต่งรถคันนี้ที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนู้นเลยมีการเปลี่ยนจากรถเดิมพอสมควรนะครับสังเกตว่าโอเคเรื่องยางพูดไปละยางเนี่ยก็เป็นอารมณ์เน้นยางลุยป่าลุยเขาหรือว่าลงหาดทรายด้วยนะครับเพราะว่ายางเป็นยางเม็ดข้าวโพดนะที่ผมเรียกกันเนี่ยจะคล้ายๆกันในสแคมเบิลนะครับหน้ายางจะคล้ายๆกันเป็นยางลุยๆหน่อยกับอีกจุดหนึ่งนี่ที่เด่นเลยนะครับหลายคนงงว่าไอ้นี่คืออะไรบ่งบอกเป็นสายยกอย่างชัดเจนนะครับถามว่ามันคืออะไรนอกจากใส่แล้วสวยงามเนี่ยหน้าที่ของมันหลักๆเลยมันคือการ์ดนะครับเห็นไหมการ์ดมันจะอยู่เคาะอยู่ด้านล่างนะครับอารมณ์นึกภาพมอเตอร์คอร์สไหมครับมอเตอร์คอร์สส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ค่อนข้างจะสูงกับอารมณ์ที่มันไม่สูงมากเนี่ยมักจะมีไอ้แผ่นนี้ถามว่าเพื่ออะไรอารมณ์เราเข้าป่าลุยเขานะครับ
ถนนการเดินทางมันไม่ใช่ถนนแล้วล่ะมันเป็นดินมันเป็นหินมันเป็นทรายนะครับมันไม่มีความเรียบแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเนี่ยเราไปไต่นู่นไต่นี่จังหวะที่บางทีเราพลาดจะข้ามเนินหรือจะข้ามหิน1 ลูกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดตัวนี้โอกาสที่หินเนี่ยมันจะไปกระแทกเข้ากองน้ำมันเครื่องเข้าแข้งเครื่องหรือเข้าถ้อยเสียเนี่ยมันมีนะครับทำให้การ์ดตัวนี้แหละมันมีหน้าที่ที่เอาว่าเราจ้ำไปเลยหรือจะสีอะไรแล้วก็สีไปเลยเพราะว่ามันมีการ์ดตัวนี้ช่วยนะครับก็บ่งบอกความเป็นสายลุยอย่างชัดเจนนะครับส่วนในการล้มข้างเนี่ยครับก็หน้าที่ของมันไม่ได้ใช้ในป่าในเขาหรอกแต่ก็เป็นอารมณ์วิ่งในถนนอย่างที่เคยพูดในหลายๆคลิปนะครับมันมีหน้าที่หยุดกรณีที่รถเราสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มันก็จะช่วยให้หยุดหรือชะลอได้นะครับเนี่ยจะมีติดอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เป็นการโปรเทคแหละเรื่องข้างเครื่องนะครับแต่จริงถ้าสายลุยแบบจริงจังเนี่ยต้องใส่เป็นแคสบาร์เลยถ้านึกภาพพวก GS หรือพวกสายลุยนะครับจะเป็นแคสบาร์บังทั้งเปลือกเลยแต่ก็อันนี้อยู่ที่สไตล์นะครับต่อมาดูในคนซ้อนหน่อยลืมพูดไปเลยตำแหน่งคนซ้อนเนี่ยเดี๋ยวผมซ้อนให้ดูเหมือนเคยนะครับไม่เสียวเท่าไหร่ถ้าสังเกตนะตัวเบาะคนซ้อนกับเบาะคนขับเนี่ยถ้าตัวนี้ไม่ปาดลงไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นปาดจากโรงงานมานะครับถ้ามันเป็นระดับเดียวกันเนี่ยต้องเรียกว่ามันอยู่ระดับเดียวกันเลยโอบกอดด้วยความรักได้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ระดับเดียวกันก็ถือว่าไม่ได้เสียวมากแล้วก็ตัวเบาะค่อนข้างมีเนื้อที่ที่ใหญ่นะครับก็รู้สึกสบายกว่านั่งในรถหลายๆรุ่นนะครับอันในอารมณ์ของคนซ้อนนะก็ถือว่าเป็นสายซ้อนเดินทางก็นั่งสบายอยู่ถึงแม้ว่าในตัวโมตาร์เนี่ยมันจะสูงนิดนึงแต่ถ้าเป็นตัว Strada หรือในตัว939หรือในตัว Hyper Motard ล้อสุดท้ายเนี่ยท้ายมันจะห้อยกว่านี้หน่อยเพราะว่าโชคเตี้ยนะครับมันก็เป็นฟีลลิ่งอีกเตี้ยลงไปหน่อยอันนี้ก็นิดนึงนะครับนิดนึงอันนี้โดยรวมนะครับต่อมาพูดเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับจริงๆข้อดีผมพูดมาเกิดมาทั้งคลิปแล้วแหละรู้สึกว่าดีเหลือเกินแต่ถามว่าข้อเสียเนี่ยว่ากระแสที่ไม่ดีในรุ่นนี้คืออะไรถามว่า Hyper Motard เป็นรถที่ดีนะครับเป็นรถที่ขับสนุกด้วยเป็นหนึ่งในรถในดวงใจเลยเพราะว่าในตลาดถ้าเราดูจริงๆเนี่ยรถโมตาร์ดลองนึกภาพนะครับค่ายอื่นมีรถรุ่นไหนบ้างที่คลาสอารมณ์ประมาณเครื่องยนต์ประมาณ 8-900 ซีซีนะครับผมนึกไม่ออกอารมณ์อยากได้รถโมตาร์ดรุ่นหนึ่งมันจะมีเล็กเลยที่เป็นรถเล็ก100 กว่าซีซีนะครับกับที่นึกออกก็คือเจ้าตัวนี้เลยเอาง่ายตลาดเนี่ยมันไม่มีแทบจะไม่มีตัวเทียบเลยแหละในรถที่เราเห็นกันทั่วไปในเมืองไทยนะครับซึ่งอารมณ์อยากหารถโมตาร์ดก็จะนึกถึงเจ้านี่เลยแหละ Hyper Motard นะครับแต่พอคำว่ากระแสไม่ดีในที่นี้ที่ผมเกริ่นไว้ต้นคลิปนั่นคืออะไรมันจะมีปัญหาจุดหนึ่งในรถล็อตแรกๆอารมณ์คล้ายๆในตัว796ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับมันเหมือนน่าจะมาจากจุดเดียวกันแหละคือเรื่องมอเตอร์สตาร์เตอร์นะครับที่บางทีเนี่ยการเอารถไปขี่ปรากฏว่าถึงที่หมายปุ๊บดับเครื่องสตาร์ทใหม่ดีสตาร์ทไม่ติดต้องรอแป๊บนึง10 นาที 20 นาทีแล้วสตาร์ทใหม่นะครับหลายคนเข้าใจเอ้าทำไมมันมีหม้อน้ำแล้วยังสตาร์ทไม่ติดอยู่มันฮีทหรอซึ่งหลายคนเข้าใจผิดในจุดนี้นะทั้ง796แล้วก็ในตัวนี้ไอ้สตาร์ทไม่ติดมันไม่ใช่เรื่องตัวเครื่องยนต์มันฮีทนะอุณหภูมิไปดูเนี่ย90-100ปกตินะครับไม่ได้ฮีทเลยแต่สาเหตุที่มันสตาร์ทไม่ติดเพราะมันเป็นเรื่องของมอเตอร์สตาร์เตอร์ซึ่งตัวมอเตอร์สตาร์เตอร์เนี่ยถ้ามันสมบูรณ์นะครับอุณหภูมิจะ120ก็สตาร์ทติดนะครับพอเปิดชาร์จละลายก่อนรถยังสตาร์ทติดเลยซึ่งปัญหาหลักๆเลยจุดนี้มันก็มาจากตัวไดสตาร์ทหรือมอเตอร์สตาร์เตอร์แหละถามว่าแก้ปัญหาไงก็เปลี่ยนก็จบนะครับรถทุกคันที่เข้ามาที่ร้านเราเช็คในจุดนี้ให้ต้องรีคอร์เรียบร้อยแล้วคำว่ารีคอร์นี่คืออะไรใน796อาจจะไม่มีรีคอร์ถ้า796เนี่ยผมจะมีสต็อกในเรื่องมอเตอร์สตาร์เตอร์เนี่ยคุยกันว่ามีสต็อกเป็นโหลตลอดเผื่อเปลี่ยนตลอดเวลานะครับแต่ข้อดีของตระกูล821ที่เป็น Hyper Motard Hyper Strada ในล็อตใดที่มีปัญหาดูปกติเขามีรีคอร์เคลมได้ฟรีนะครับหลายคนไม่รู้นะแล้วก็ไปโทษมันอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งที่ตัวเองเราไม่เคยเข้าไปติดต่อสอบถามที่ศูนย์เลยนะครับอย่างที่บอกการเข้าศูนย์มันไม่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะแม่เหมือนสปอนเซอร์ให้ศูนย์เลยนะแต่อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าผมส่งเคลมอยู่เยอะไม่เคยมางอแงนะครับว่าเคลมไม่ได้หรอกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับใส่ท่อไปเขายังเคลมให้เลยเพราะว่าโอเคอันนี้มันเกิดจากข้อผิดพลาดจริงๆซึ่งพอเปลี่ยนปุ๊บจบก็คือจบนะครับแล้วก็ดีคือไปเปลี่ยนไปเคลมเนี่ยเสียเวลานิดนึงแต่ไม่มีเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับก็ถือว่าเป็นจุดดีตัวนี้อารมณ์คนที่จะมาซื้อรถร้านเรานะครับถ้าเป็น Hyper Motard Hyper Strada เราจัดการรีคอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับในคันไหนที่ยังไม่ได้รีคอร์นะเอาว่าเหมือนเดิมเหมือน796นะครับขี่เข้าสุขุมวิทได้จอดเติมน้ำมันต้องสตาร์ทติดปกตินะครับไม่ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ก็โดยรวมนะครับพามาชมในตัวดูกติ Hyper Motard นะครับก็หลายคนเรียกร้องมาอยากดูเหลือเกินรถเจ้าคันนี้นะครับวันนี้คลิปยาวเลยขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วกันเหมือนเดิมนะครับใครขับรถรุ่นนี้อยู่อยากจะเสนอข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมความคิดเห็นอะไรขึ้นมาเม้นแบ่งปันกันใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel D Big Bike เลยนะครับแล้วก็ถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel D Big Bike ด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe จะมีแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ที่ลงเกือบทุกวันแต่ลงไม่เป็นเวลานะครับสำหรับเรื่องราคารายละเอียดเนี่ยให้พวกMotardมือ2ผมมีหลายคันราคาอยู่ประมาณ 300,000 บวกลบนะครับทั้งMotard Strada
เอาว่าไปดูหน้าเว็บแล้วกันง่ายที่สุด www.dbigbike.com นะครับหากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Ducati Hypermotard มือ 2 คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับใน Hyper 821 นะครับรหัส 821 เนี่ยขอมาพูดถึงรหัส 821 หน่อยหลายคนจะพูดผมขอมาพูดในรหัส 821 หน่อยหลายคนนะครับจะค่อนข้างจะเสียงอะไรวะก่อนจะพามาชมในรถคันนี้นะครับขอเกริ่นเท้าความกับครับเท้าความมันเกิดขึ้นรุ่นแรกเลยดูกูแตะวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนพูดเรื่องราคาก่อน